ค่อยเปิดไปแล้วก็บริษัทจะจ่ายค่าเสียหายให้วันนี้ก็มีเปิดวันนี้ผู้ใหญ่นี่ค่ะจ้างเขาหาเงินอันนั้นเขาไปเองเขาไม่รู้หรอกว่าดีเตอร์คอไม่ขาดเหมือนสาวขอนแก่นดังนั้นคอขาดไม่ว่าคอไม่ขาดถ้าคอขาดมันมีสายไฟประมาณ3 เส้นถึง 4 เส้นที่เป็นเส้นใหญ่นะคะแต่ว่าเส้นเล็กน่าจะเป็นเส้นเล็กที่เกี่ยวก็พอมันเกี่ยวหนูก็ล้มค่ะล้มแบบเหมือนจะหงายหลังแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยจะลงแล้วก็หัวแขนขวาจะลงแล้วก็หัวก็จะลากพื้นนิดนึงแต่ว่าหนูใส่หมวกกันน็อกก็เลยไม่ได้เป็นอะไรก็เลยเจ็บแค่ตรงเข่านิดนึงแขนเคล็ดแล้วก็ตรงคอน่าจะหนักสุดมันน่าจะเป็นสายเน็ตไหมคะเพราะมันเส้นเล็กเหตุสายหลุดนะพี่เพราะว่า2 วันนี้พายุนะพี่ลมแรงแต่ว่าเรื่องรถผมเนี่ยมันก็ผ่านทุกวันอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ก่อแต่บางทีมันอาจจะหย่อนหรือว่าการติดตั้งสายสื่อสารเนี่ยต่ำจนเกินไปหรือว่าไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะทำให้เกิดรถบรรทุกหรือว่ารถที่สูงๆนะครับธรรมดามันจะอาจจะ 4-5 เมตรได้แต่พอทำให้เกี่ยวสายแล้วก็ไอ้รถจักรยานที่ผ่านมาบางทีเขาไม่เห็น